สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาเจองานแก้ทุกคนเลยบ่ฮู้ว่ามาจากค่ายใดเนาะแต่ว่าลูกค้าก็ถือว่าปฏิเสธบ่ได้เนาะคนฮู้จักแล้วก็มันมีเงินจากปฏิเสธก็จำเป็นเนาะก็เลยต้องแก้ไขให้เพิ่นว่าซั่นซะผมก็อยากได้ฟังคือจุดที่แก้ไขนี่คือดังที่เห็นเนาะหลายๆอย่างนี่จะต้องแก้ไขตามที่เห็นหลายจุดเนาะตกหล่นเสียหายบ่จะเป็นตั้งแต่พุ่นล่ะสเปคคอนหันออกมานี่คู่วุ่นๆพี่น้องเนาะบ่อนต่อสายไฟบ่จะเป็นในดอกขาดดอกหล่นหลายๆอย่างเนาะมีตั้งที่สิจัดการแก้ไขให้เพิ่นลุยงานได้เลยบัดบ่จำเป็นนี่บ่อยากรับแท้ๆเลยงานแก้พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากค่ายใดเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงงานหลายพี่น้องถ้าหลังปีใหม่ขึ้นไปโอเคอยู่พี่น้องเนาะก็ว่าไปอย่างก็คือเครื่องเสียงชุดนี้เนาะใส่มาบ่ฮอดปีเนาะตามเจ้าของเพิ่นบอกบ่ทันฮอดหลายเดือนอยู่แต่บ่ทันฮอดเจ้าของนี่สร้างโลกดอกเสียงกลางออกหมดเลยเนาะเนื่องจากว่าดอกมีการสำรุดเสียหาย